1 ค่ะกลับบ้านมาตอนเย็นประมาณ6 โมงกว่าแล้วก็ไม่ได้ออกเลยคิดว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านน่าจะหนักพอสมควรเลยค่ะถ้าเกิดว่าไม่กวาดตอนนี้พรุ่งนี้อาจจะออกจากบ้านไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพายุหิมะตกทั้งวันแล้วสภาพข้างนอกบ้านจะเป็นยังไงบ้างเปิดประตูไม่ได้ติดหิมะดูสิติดหิมะแน่นเลยดูหิมะเกาะประตูสิต้องออกไปทำงานแต่ก่อนจะออกไปทำงานก็ขอกวาดหิมะก่อนซะหน่อยค่ะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลำบากกลัวคนข้างๆบ้านว่าด้วยแบบบ้านนี้ทำไมไม่กวาดหิมะเรียบร้อยเตรียมตัวมีเวลา10 นาทีเปิดบ้านเกือบไม่ได้